แล้วไปยอมจับไหมจับไม่เชียอยากกินชักอยากกินชักกินชักตัวกระปุกลุกเลยกินเยอะตัวกระปุกลุกกินเยอะจับเหรออะไรชุดอะไรชุดเลยหมดแล้วไม่มีอะไรหมดแล้วอุ้ยมันมือละเสียอะไรเสียโอ้ยชับไปชับมาชับมาโอ้ใจไม่ใจหมดแย่แต่ขนมตัวนี้เอาโอ้ยไงชักชักอะไรเชียชักหนักจะชักหนักชักกินโอ้ชักไหมไหวไหมคะพี่น้องไม่ย่อยไหมไอ้ใหญ่ดึงไปทำไงไปก่อนสินั่งลงครับไปยกขึ้นสูงครับไปยกขึ้นสูงโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยหนู
ให้มันโอ้ยหมดแล้วนั่งนานแล้วจิเอากินแต่ขนมนี่หมดเป็นกิโลโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงนะเป็นไงเอาจับมือเถอะเนี่ยฮะอร่อยไหมอร่อยไหมคะอร่อยเปล่าเสียใจเย็นๆกินชับอยากกินชับชับไร